นี่ค่ะอันนี้ที่มากับคีย์คอนมันจะเป็นอย่างนี้มันจะมีตัวล็อก4ล็อกตัวอันนี้ที่ซื้อมันก็เหมือนกันแหละนี่มันจะเป็นตัวล็อกยาวอย่างนี้แงะยากกว่านิดหน่อยแต่มันก็เหมือนกันนี่อันขวาคือคีย์คอนอันนี้คืออันละ5 บาทแล้วก็เอามาลูบนี่ลูบแหละนี่ลูบแหละพอหัวแรงตดหมายว่า เฮ้ยหัวแรงเพิ่งจะต่อยไม่ร้อนเลยโอ้สวิตช์อะไรต้องไปกีด้วยก็เหมือนต้องแบบไปนอนพักอยู่ที่หอแล้วก็ค่อยเสาร์อาทิตย์กลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะทางนี้ก็เลยเอาเตียงนั้นไปด้วย
ทายาทผู้ที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ดีกว่าครับ ถ้าจะแก้จริงๆผบตรต้อง และที่พื้นก็มีรูอยู่จริงๆด้วย